คุณรู้หรือไม่ว่าคังเซ็นมีเครื่องผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ เครื่องกรองน้ำคังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส เครื่องกรองน้ำที่สามารถผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ได้โดยบริษัทคังเซ็น คังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส เป็นนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำจากประเทศเกาหลี คังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส มีไส้กรองจำนวนสี่ขั้นตอน หนึ่ง คังเซ็นเซดิเมนต์ฟิลเตอร์ กรองสิ่งสกปรกต่างๆ เช่น ตะกอนหยาบ โคลน ตะไคร่น้ำ กรวด ทราย และสนิมเหล็ก สอง คังเซ็นอัลคาไลน์ฟิลเตอร์ กรองสี รส กลิ่นต่างๆ รวมถึงสารคลอรีนที่ติดมากับน้ำ มีแอคทิเวเต็ดคาร์บอนที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบ จึงช่วยเติมแร่ธาตุสำคัญให้น้ำ และทำให้น้ำมีคุณสมบัติเป็นด่าง สาม คังเซ็น UF ฟิลเตอร์ กรองสิ่งสกปรก สารแขวนลอย และโลหะหนัก รวมถึงเชื้อโรค สี่ คังเซ็นนาโนซิลเวอร์เซรามิกฟิลเตอร์ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาด คังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส มีเส้นทางของน้ำดื่มคุณภาพเพื่อสุขภาพของคุณตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง น้ำต้นทาง หรือน้ำประปา ที่ท่านใช้อุปโภคบริโภค จะผ่านเข้าสู่ไส้กรองที่หนึ่ง เพื่อกรองสิ่งสกปรกในขั้นแรก เช่น ตะกอนหยาบ โคลน ตะไคร่น้ำ ทราย และสนิมเหล็ก สอง น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สอง ที่เป็นไส้อัลคาไลน์ เพื่อกรองสี รส กลิ่น และคลอรีนที่ปะปนมากับน้ำ และในขั้นตอนนี้ไส้กรองจะเติมแร่ธาตุสำคัญให้กับน้ำ และทำให้น้ำมีความเป็นด่าง สาม น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สาม คือ UF ฟิลเตอร์ เพื่อกรองสิ่งสกปรกประเภทสารแขวนลอย โลหะหนัก รวมถึงเชื้อโรคต่างๆ ที่อาจปะปนมากับน้ำ สี่ น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สี่ คือซิลเวอร์เซรามิก โดยเป็นขั้นตอนที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาด มีคุณภาพ ที่ท่านสามารถดื่มได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี เหตุผลสำคัญว่าทำไมคุณต้องเลือกคังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส หนึ่ง น้ำสะอาด ปราศจากเชื้อโรค สอง เสริมแร่ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมให้กับร่างกาย สาม มีค่า ORP เป็นลบ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สี่ เป็นน้ำอัลคาไลน์ มีความเป็นด่าง ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ห้า ช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย หก มีประสิทธิภาพในการดูดซึมและนำพาสารอาหารได้ดีขึ้น เจ็ด ยืดอายุของเซลล์ให้เสื่อมช้าลงและชะลอความแก่ แปด ดูแลสุขภาพและป้องกันโรคภัยต่างๆ เก้า ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้า ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและติดตั้งง่าย คังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลก Underwriters Laboratories Inc. The National Sanitation Foundation Water Quality Association Testec Korea Testing and Research Institute มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม คังเซ็นซิลเวอร์นาโนอัลคาไลน์พลัส นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำจากประเทศเกาหลี กรองน้ำสะอาดมาตรฐานสากล NSF พร้อมดื่ม